SAT-101ครับในครั้งก่อนเราพูดถึง Type 1 Error ไปแล้วนะครับ Type 1 Error หรือ False Positive หรือแปลเป็นไทยก็คือผลบวกลวงเนี่ยในความหมายของมันก็คือการที่เราปฏิเสธตัวสมมติฐานว่างหรือ S0 ทั้งที่มันเป็นจริงแต่เมื่อมี Type 1มันก็เลยต้องมี Type 2ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Type 2 Error กัน Type 2 Error ก็คือคู่ตรงข้ามกับตัว Type 1 Error นั่นเองมันคือ False Negative หรือผลลบลวงในความหมายของมันถ้าเราอธิบายด้วยหลักการตั้งสมมติฐานทางสถิติเนี่ยอย่างที่เราบอกมันจะมี S0 กับ H1 งานวิจัยพยายามที่จะหาหลักฐานเพื่อปฏิเสธตัว S0 แล้วไปยอมรับ H1 ให้ได้และสะท้อนออกมาเป็นลักษณะของตัวนัยสำคัญทางสถิติแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่งานวิจัยที่เราทำออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่เจอนัยสำคัญทางสถิติก็ได้นั่นหมายความว่าในงานวิจัยของเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธ S0 เพื่อไปยอมรับ H1 ได้นั่นทำให้เราจำเป็นต้องยอมรับ S0 หรือยอมรับว่าผลของงานวิจัยนั้นมันไม่มีผลอะไรกลับไปที่ตัวอย่างแรกที่เราเคยตั้งกันไว้นะครับว่าถ้าสมมติผมทำงานวิจัยขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่ายาชนิดใหม่ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันมีผลในการรักษาคนไข้ได้สมมติฐานข้อ S0 ก็คือยานี้ไม่มีผลในการรักษาและ H1 คือยานี้มีผลในการรักษาคนไข้ได้จริงถ้างานวิจัยที่ผมทำออกมามันไม่สามารถพิสูจน์เพื่อไปยอมรับข้อ H1 ได้ผมก็ต้องกลับไปยอมรับข้อ S0 นั่นก็คือยาที่ผมทำมาใหม่ตัวนี้ไม่มีผลในการรักษาเพราะหลักฐานมันไม่หนักแน่นมากพอที่ผมจะเจอนัยสำคัญทางสถิติซึ่งแบบนี้มันก็ทำให้งานวิจัยของผมมันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่ในขณะเดียวกันครับมันก็มีโอกาสเล็กๆเหมือนกันครับว่าการที่ผมไม่สามารถปฏิเสธตัว S0 ในงานวิจัยชิ้นนี้ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ Type 2 Error คือการที่เรายอมรับ S0 ทั้งที่ S0 มันไม่เป็นจริงครับคือเรามีหลักฐานที่มันไม่หนักแน่นมากพอที่เราจะสามารถปฏิเสธ S0 ได้ทั้งที่ Fact หรือว่าความเป็นจริงข้อที่จริงในโลกใบนี้มันคือ H1 หมายความว่าในยาที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วฤทธิ์ในการรักษาคนมันมีแต่ในการทดลองของผมเนี่ยผมอาจจะคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างมาไม่มากพอที่จะทำให้ผมเห็นผลในการรักษานี้แต่ถ้าผมขยายกลุ่มตัวอย่างออกไปให้ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้สักหน่อยผมอาจจะเจอผลลัพธ์ที่ว่านี้ปรากฏขึ้นมาในงานก็ได้เราถึงได้เรียกตัวของ Type 2 Error ว่า False Negative หรือผลลบลวงคำว่าลบในที่นี้ก็คือผมไม่เจอผลของงานวิจัยแต่มันไม่จริงไงจริงๆแล้วมันมีแต่เราหาไม่เจอเองซึ่งโอกาสในการเกิด Type 2 Error เนี่ยเราจะแทนด้วยค่าสัมประสิทธิ์เบต้าในงานวิจัยโดยทั่วไปเรายอมรับค่าเบต้าอยู่ที่ประมาณ 20% ว่าถ้าเกิดว่างานวิจัยนั้นเราไม่เจอผลลัพธ์อะไรที่มันมีนัยสำคัญทางสถิติเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสอยู่สักประมาณ 20% ก็ได้ที่มันจะเป็นข้อผิดพลาดของงานวิจัยชิ้นนั้นซึ่งตัวสัมประสิทธิ์เบต้าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสัมประสิทธิ์อัลฟาของ Type 1 Error นะเป็นคนละเรื่องกันเลยตัวเบต้าจะมีความเกี่ยวข้องกับค่าที่สำคัญอีกค่าหนึ่งของการวิเคราะห์ทางสถิติในงานวิจัยนั่นคือค่า power ของงานวิจัยเนี่ยมันเท่ากับ1ลบเบต้าหรือก็คือประมาณ 80% เราอยากให้งานวิจัยของเรามันมีอำนาจสักประมาณ 80% ในการที่จะวิเคราะห์และเจอผลลัพธ์ของงานวิจัยให้ได้และ power นี่แหละครับที่เราจะเอาไปเป็นตัวตั้งตัวตีในงานวิเคราะห์หาจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่มากพอที่จะทำให้งานวิจัยของเรามันมี power สูงถึง 80% เป็นอย่างต่ำดังนั้นจะเห็นนะครับว่าตัวของ Type 2 Error นั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคำนวณขนาดของกลุ่มตัวอย่างหรือว่า Sample Size ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับค่า Alpha ใน Type 1 Error โดยตรงคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเชิงของสมการหรืออะไรค่า Alpha ไม่ได้เอาไปคิดค่า Beta แต่ในเชิงของตรรกะแล้วเนี่ยเมื่อ Type 1 Error กับ Type 2 Error มันคือคู่ตรงข้ามกันอันนึงคือโอกาสในการปฏิเสธ S0 ทั้งที่ S0 เป็นจริงกับอีกอันคือโอกาสที่เรายอมรับ S0 ทั้งที่ S0 ไม่เป็นจริงดังนั้นในเชิงของตรรกะแล้วเนี่ย Type 1 กับ Type 2 Error มันเลยมีความผกผันกันคือถ้าเกิด Type 1 Error สูงโอกาสในการเกิด Type 2 Error ก็จะต่ำลงและนี่คือสิ่งที่นักวิจัยจะต้องบาลานซ์2ส่วนนี้ให้ได้คือทำให้มันอยู่ในระดับที่มันเหมาะสมนั่นแหละโดยการกำหนดค่าอัลฟาที่เหมาะสมและกลุ่มตัวอย่างที่มากพอให้ได้ด้วยความที่ทั้ง2อย่างนี้มันมีความใกล้เคียงเป็นการสลับซับซ้อนกันผมก็เลยมีหลักในการจำที่เป็นของตัวเองว่า Type 1 เจอแต่ไม่จริง Type 2 จริงแต่ไม่เจอคำว่าเจอในที่นี้คือเป็นนัยสำคัญทางสถิติ Type 1 Error คือเราเจอนัยสำคัญทางสถิติแต่มันไม่จริงในงานที่ Type 2 Error คือจริงแต่ไม่เจอคือมันมีอยู่จริงๆแต่ในงานวิจัยครั้งนั้นเราตรวจหานัยสำคัญทางสถิติไม่เจอ Type 1 Error เจอแต่ไม่จริง Type 2 Error จริงแต่ไม่เจอและนี่คือทั้งหมดของ Type 2 Error แล้วก็ Type 1 Error ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ